ดีสิบอกทำอะไรมันก็ไม่ทำก็ไปฟ้องเราไงรวยกูอีกเราฟ้องมันไม่ได้นะก็เราโง่เองไงจริงๆเราต้องรายงานเป็นสเต็ปแต่เราว่า